หากหญิงหรือชายใดฝันเห็นเรือหรือฝันว่าได้นั่งเรือแล่นไปตามลำคลองหรือแม่น้ำตามตำราโบราณทำนายว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นแต่หากในฝันของท่านได้นั่งเรือไปสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลตามตำราทำนายว่าท่านทำการใดๆจะเป็นผลสำเร็จการเสี่ยงโชคก็จะได้ผลสมมุ่งหมายแต่ถ้าหากท่านฝันเห็นคนถ่อเรือพายเรือหรือแจวเรือตามตำราทำนายว่าท่านจะหมดเคราะห์และจะได้รับการโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงหน้าที่ในการทำงานและสำหรับเลขเด่นเป็นมงคลจากการฝันเห็นเรือนี้ก็มีอยู่มากมายหลายตัวเลขด้วยกันท่านสามารถเลื่อนลงไปดูได้ในช่องคำบรรยายข้างใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญผ่านพบแต่โชคดีมั่งมีมหาศาลกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนแล้วอย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตามเพื่อที่คุณจะไม่พลาดความหมายในทุกๆความฝันของคุณในอนาคต